ตลาดทองคำแบบ derivative หรือว่าทองคำกระดาษมีสัญญาณออกมานะคะว่ามีแนวโน้มว่าเสี่ยงแตกได้เพราะว่าธนาคารกลางทั่วโลกค่ะกำลังเร่งมือในการถอนทองคำแท่งออกจาก COMEX คลิปนี้สนับสนุนโดย Unif Unit Yuzu ไหนลองชิมสดชื่นแน่ขวดนี้วิตามินซีสูงเขามีส่วนช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยนะเรียกว่าตลาดไหนจะพังแต่ร่างฉันต้องปังไว้ก่อนกับ Unif ก่อนจะเข้าคลิปนี้เดี๋ยวอธิบายกันนิดนึงก่อนนะคะว่าตลาดทองคำแบบ derivative หรือว่าทองคำกระดาษเนี่ยนะมันไม่ได้ออกแบบมาให้มีทองจริงๆหนุนหลังสัญญากระดาษแบบเต็มจำนวนเพราะฉะนั้นทองคำแบบ derivative ไม่ได้ออกแบบมาให้คนซื้อทองแล้วถอนทองคำจริงๆออกไปเข้าใจปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการถอนทองคำจริงๆออกไปเยอะเกินไปเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะทำให้ตลาดทองคำ derivative แตกได้อธิบายไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวลงลึกให้ฟังอีกทีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือธนาคารกลางทั่วโลกนะคะกระหน่ำเอาสัญญาทองคำ derivative เนี่ยไปถอนทองคำแท่งหรือว่าทองคำที่จับต้องได้ออกมาจากตลาด COMEX ค่ะซึ่งทำให้เกิดเป็นปรากฏการถอนทองคำแล้วมันก็เสี่ยงที่จะทำให้ตลาดทองคำแบบ derivative หรือทองคำกระดาษเนี่ยมันแตกได้ถามว่ายอดมันเยอะแค่ไหนถึงบอกว่าเป็นสัญญาณที่เฮ้ยจะแตกเลยเหรอเราไปดูอันนี้กันค่ะจำนวนที่มีคนมาถอนทองคำออกจาก COMEX ย้อนหลังไป1ปีที่ผ่านมานะคะคือถอนไปทองคำนะ 1,500 ตันทองคำ 1,500 ตันเยอะแค่ไหนรู้ปะเยอะเท่ากับทองคำสำรองของประเทศไทย6-7 เท่ามันเยอะมากๆและที่สำคัญถ้าเอายอด1ปีที่ผ่านมา 1,500 ตันเนี่ยนะไปเปรียบเทียบกับเมื่อช่วงปี 2019 ถึง 2023 4 ปีนะ4 ปีเต็มๆที่ว่าเนี่ยมียอดถอนทองคำแบบจับต้องได้ออกจาก COMEX ไปทั้งหมดแค่ 2,100 ตันเพราะฉะนั้น4 ปีที่ผ่านมา 2019 จนถึง 2023 เนี่ยมันมียอดเฉลี่ยการถอนทองคำต่อปีนะแค่ 500 กว่าตันเพราะฉะนั้น500 กว่าตันเปรียบเทียบกับ 1,500 ตัน1 ปีที่ผ่านมามันก็เลยมีความแตกต่างแบบเป็นนัยสำคัญค่ะและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะว่าถ้ามีคนถอนทองคำแบบจับต้องได้ออกจาก COMEX มากๆมันเป็นปัญหาเพราะว่าอะไรมันก็เพราะอย่างที่ทรายบอกไปตอนต้นเลยนะคะเพราะว่า COMEX เนี่ยเขาเป็นตลาดทองคำที่เน้นออกสัญญาขายทองคำซึ่งสัญญาขายทองคำเนี่ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีทองคำมาแบ็กหนุนหลังแบบเต็มจำนวนคือไม่ได้มีทองคำมาหนุนแบบ1 ต่อ 1มันสามารถหนุนหลังแค่ fractional reserve ได้เลยหมายความว่าสมมุตินะมีทองคำจริงๆ1 แท่งสามารถออกเป็นสัญญาทองคำเท่ากับมูลค่าทองคำ10 แท่งก็ได้เนี่ยแหละที่เรียกว่า fractional reserve ค่ะแล้วถามว่าเฮ้ยทำไมมันอย่างนั้นมันแปลกมันผิดปกติหรือเปล่าบอกเลยว่านี่มันปกติสุดๆในโลกการเงินปัจจุบันเลยค่ะเพราะคำว่า fractional reserve นะไม่แปลกไม่ได้ใช้แค่กับ COMEX ธนาคารพาณิชย์ทั่วโลกรวมถึงธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งในประเทศไทยด้วยเงินในธนาคารใช้ระบบ fractional reserve หมดค่ะก็คือมีการหนุนหลังอยู่แบบไม่ต้องเต็มจำนวนก็ได้ไงแล้วไม่ต้องไปหาเลยนะว่าแบบเงินจากรัฐบาลสกุลไหนจะมีทองคำหนุนหลังแบบเต็มจำนวนไม่มีค่ะซึ่งไอ้ระบบการเงินที่ว่าเนี่ยมันฟังดูเหมือนจะตรรกะแปลกหรือว่าผิดปกติใช่ป่ะแต่ก็อย่างที่บอกแหละนี่คือเรื่องที่ปกติที่สุดแล้วของระบบการเงินวันนี้ในดาวเคราะห์ดวงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าถ้ามีคนมาแห่ถอนเงินออกจากธนาคารจะทำให้เกิดแบงก์รันพอแบงก์รันคือเงินออกจากธนาคารเร็วๆนะพอแบงก์รันปุ๊บแบงก์เจ๊งเหมือนกันเลย COMEX ก็เหมือนกันเลยถ้ามีคนมาแห่ถอนทองคำออกจาก COMEX เยอะมากจริงๆมันอาจจะทำให้เกิดทองรันโกรันแล้ว COMEX ก็มีโอกาสจะเจ๊งได้ครับเพราะว่า COMEX ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะขายสัญญาทองคำแล้วส่งมอบจริงๆ
เก็ตปะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นพอมีคนแห่ถอนทองคำออกไปเยอะมากๆเยอะผิดปกติมันก็เลยทำให้สภาพคล่องของ physical gold ก็คือทองคำที่จับต้องได้เนี่ยสภาพคล่องมันหดก็แปลว่าทองคำจริงๆมันก็จะเหลือน้อยลงใช่ไหมคะสัญญาณที่มันเห็นได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือที่ London Bullion Market Association หรือว่า LBMA ค่ะกำลังเจอปัญหาจัดส่งทองคำได้ช้าลงค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าดูกันในข่าวนี้นะคะจะเห็นว่า380 ล้านออนซ์ที่จะต้องส่งจาก LBMA เนี่ยมันดีเลย์หรือว่ามันล่าช้าถอนยากขึ้นนะคะกว่าจะส่งคือใช้เวลา 4-8 สัปดาห์เลยค่ะจากที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นการส่งแบบ T+1 คือถอนวันนี้ควรจะได้พรุ่งนี้หรืออย่างช้านะก็ควรจะไม่เกิน 2-3 วันแล้วถามว่าตอนนี้สภาพคล่องของทองคำที่มันจับต้องได้มันดูจะมีสัญญาณว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันจะรุนแรงไปมากกว่านี้ได้ไหมวิธีดูเลยนะว่าสภาพคล่องทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะหดน้อยลงมากกว่านี้ได้ไหมเราก็ไปดูแนวโน้มค่ะเทรนด์การถอนทองคำว่ามันหยุดหรือยังมันยังมีความคึกคักในการอยากถอนทองคำมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปดูเนี่ยไม่ต้องไปดูรายย่อยหรอกค่ะเราไปดูที่เขามีอำนาจในการถอนทองคำแบบใหญ่ๆไปเลยแบบสถาบันการเงินธนาคารกลางแต่ละประเทศทั่วโลกว่าเขามองยังไงว่าธนาคารกลางแต่ละประเทศมีแนวโน้มว่าจะตุนทองคำกันเพิ่มไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามใจนะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันดูแบบว่าเขาคิดยังไงกันเช็คยังไงอะคะมีเวลาไปเช็คดูแต่ละธนาคารกลางเลยเหรอคะไม่มีหรอกค่ะเราไปเอาข้อมูลจากที่คนอื่นเขาทำมานะคะซึ่งทรายไปเอาข้อมูลมาจาก World Gold Council ค่ะเขามีรายงานผลการสำรวจธนาคารกลางทั่วโลกปี 2025 เข้ามาหน้าแรกข้อมูลก็ใกล้เคียงกันกับที่ทรายเล่าไปเมื่อตอนต้นนะคะเพราะว่าตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเฉลี่ยคือกวาดทองจริงๆนะเข้าคลังมาเป็นทองสำรองเนี่ย1,000 ตันซึ่งเยอะกว่าปีที่ผ่านมาก่อนหน้าที่เฉลี่ยแล้วมันจะอยู่แค่ 400-500 ตันแค่นั้นแล้วถามว่าธนาคารกลางคะมีแนวโน้มว่าจะเก็บทองคำสำรองเพิ่มขึ้นไหมในแบบสำรวจเนี่ยนะคะ 95% ของธนาคารกลางที่ตอบแบบสำรวจบอกเลยว่ามีแนวโน้มที่จะเก็บทองคำเข้าคลังเพิ่มขึ้นในอีก12 เดือนข้างหน้าค่ะแล้วถ้าดูจากชาร์ตนี้นะเราจะเห็นว่าธนาคารกลางแต่ละประเทศก็มีความมั่นใจมากขึ้นว่าจะมีการเก็บทองคำเข้าคลังมากขึ้นแบบทุกปีเลยเห็นปะซึ่งมันก็แปลง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยยังบอกว่ามีแนวโน้มที่ธนาคารกลางจะต้องเก็บทองคำมากขึ้นแปลว่าจะต้องถอนทองคำแบบจับต้องได้มากขึ้นใช่ปะแปลว่าสภาพคล่องทองคำมันจะต้องน้อยลงถูกปะแล้วที่มันจะแย่ไปมากกว่านั้นเนี่ยนะพอสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งที่เรามองเห็นได้ในสเต็ปถัดไปเลยก็คือมีความเป็นไปได้เลยนะคะว่าสำหรับใครที่ลุกช้าคือถอนช้าเนี่ยนะมีโอกาสอดถอนได้ค่ะถือกระดาษต่อไปเลยจ้าณจุดนี้เนี่ยถ้าใครฟังแล้วยังไม่มีแรงเติมทองก็เติมยูนิฟกันก่อนนะคะเปลี่ยนเรื่องเฟลรายวันให้เป็นแรงกระตุ้นในการดูแลร่างกายค่ะเติมความสดชื่นเพื่อที่จะหาเงินไปซื้อทองคำกันกับ Unif All You Need ยูสุเพราะเขามีซูเปอร์ฟู้ดยูสุออเรนจ์ไฟเบอร์สูงเสริมวิตามินซี 200% ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระกรดธรรมชาติจากยูสุมีส่วนช่วยในการย่อยอาหารดูแลลำไส้เรียกว่าได้ทั้งความงามและสุขภาพในขวดเดียวยิ่งตลาดพังยิ่งมีเหตุผลที่จะต้องดูแลตัวเองให้ปังแล้วมาดื่ม Unif All You Need ยูสุกันนะคะถ้างั้นมาถึงคำถามว่าแล้วทิศทางทองคำมันจะเป็นยังไงพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วอันนี้เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีทิศทางทองคำมาบอกแหละแต่ก่อนอื่นทรายอยากจะให้ตอบคำถามหนึ่งก่อนว่าแล้วทำไมธนาคารกลางทั่วโลกถึงจะต้องอยากเก็บทองคำเข้าคลังมากขนาดนั้นซึ่งคำตอบมันก็คือเขาลดการพึ่งพาดอลลาร์กันค่ะโดนัลด์ทรัมป์สาดสงครามการค้าใส่ขนาดนั้นคือทุกคนก็เร่งที่จะดำเนินการตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันจะทำยังไงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปพึ่งตลาดสหรัฐอเมริกามากเหมือนเดิมขนาดนั้นแบบพึ่งตัวเองหาคู่ค้าเพิ่มอะไรใดๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่ระบบการเงินโลกแบบดอลลาร์สหรัฐมันจะล่มสลาย
ความเป็นไปได้มันมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินที่มากมหาศาลนะคะระบบเครดิตที่มันเยอะเกินเหตุแล้วก็ระบบการเงินที่มันค่อนข้างที่จะประมาทไม่ว่าจะเป็นการให้กู้เงินหรือว่าระบบการเงินใดๆจนทำให้ราคาสินทรัพย์มันสูงขึ้นมากๆสูงจนขนาดเป็นฟองสบู่เลยไหมใช่มันเป็นฟองสบู่อยู่แล้วแหละเหลือแค่รอวันแตกแค่นั้นแล้วมันไม่ใช่แค่ความต้องการที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์แต่หลายๆประเทศเนี่ยคือพยายามที่จะลดการพึ่งพาตลาดทองคำหลักของโลกจากแบบฝั่งตะวันตกด้วยนะโดยเฉพาะอย่างเช่น COMEX หรือว่าอย่าง LBMA ของอังกฤษซึ่งนี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะคือประเทศรัสเซียเนี่ยเขากำลังจะเปิดตัวเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก Exchange ค่ะคือจะซื้อขายทองคำกันในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเลย SPYX นะคะกันในสิ้นปีนี้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพิงราคาทองคำจากตลาด London Stock Exchange อีกต่อไปค่ะซึ่งเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก Exchange ของรัสเซียมีโอกาสที่จะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ London Stock Exchange ของอังกฤษแล้วก็ Commodity Exchange ของอเมริกาได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือว่าจะเป็นที่อเมริกาเนี่ยคือทั้งในลอนดอนและในนิวยอร์กอ่ะมีคลังเก็บทองคำขนาดใหญ่ก็จริงแต่ทองคำส่วนใหญ่ในนั้นเป็นทองคำที่ประเทศอื่นเขามาฝากไว้ค่ะแล้ว2ประเทศนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะสามารถผลิตทองคำได้ด้วยนะอเมริกาอาจจะผลิตได้แต่ก็ไม่ได้เยอะใช่ป่ะแต่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียเป็นประเทศที่สามารถผลิตทองคำได้เป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนแค่นั้นซึ่งถ้าเกิดว่ารัสเซียมีเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก Exchange ขึ้นมาจริงๆถามว่าเขาแข่งกันเขาก็ไปแข่งกันเองแหละแต่ถ้าในมุมมองของผู้บริโภคเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเพราะว่าโลกนี้ก็จะลดการผูกขาดตลาดทองคำลงแล้วตามทฤษฎีแล้วเนี่ยในโลกของการแข่งขันการตลาดยิ่งถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันเสรีมากขึ้นประโยชน์มันจะมาตกกับผู้บริโภคค่ะซึ่งรัสเซียเขามีความตั้งใจเลยนะว่าเขาผลิตทองคำได้เขาขุดทองคำในเหมืองของตัวเองได้ใช่ไหมเขาก็ตั้งใจเลยว่าจะเอาทองคำจากในเหมืองของตัวเองนี่แหละมาเก็บเข้าคลังเป็นทองคำสำรองเลยแทนที่จะไปเก็บแบบเงินทุนสำรองเป็นเงินจากประเทศที่ไม่เป็นมิตรเขาใช้คำนี้เขาไม่ได้พูดคำว่าสหรัฐอเมริกาแต่มันก็คงใช่แหละมันคงเป็นประเทศที่ยึดเงินเขาไปนั่นแหละซึ่งใจก็ไปเจอนะคะว่าสิ่งที่รัสเซียกำลังทำคือเอาทองที่ขุดได้จากในประเทศตัวเองมาเก็บเป็นทองคำสำรองรัสเซียทำมีคนอื่นที่ทำตามค่ะยิ่งโดยเฉพาะประเทศที่มีเหมืองทองในประเทศของตัวเองนะข้อมูลจาก World Gold Council ค่ะบอกว่าหลายประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาในลาตินอเมริกานะคะซื้อทองคำตรงจากเหมืองเล็กๆในประเทศของตัวเองแล้วก็มาเก็บเป็นทองคำสำรองนี่แหละแถมซื้อด้วยเงินสกุลท้องถิ่นอีกด้วยซึ่งการซื้อแบบนี้ข้อดีเลยมันคืออะไรรู้ปะข้อดีของมันก็คือถ้าใช้เงินสกุลท้องถิ่นซื้อทองคำจากเหมืองในประเทศของตัวเองไม่รายงานก็ได้นะถ้าไม่อยากแต่ถ้าไปซื้อจาก Exchange ใหญ่ๆยังไงก็ต้องรายงานซึ่ง World Gold Council เขามีผลสำรวจนะคะว่าตอนนี้ธนาคารกลาง14แห่งจากทั้งหมด57แห่งทั่วโลกเนี่ยกำลังเพิ่มปริมาณการซื้อทองคำจากเมืองท้องถิ่นในประเทศตัวเองและอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ธนาคารกลางทั่วโลกเขาจะต้องตุนทองกันหนักๆก็เพราะว่าสัญญาณหรือว่าแนวโน้มการเกิดสงครามโลกครั้งที่3มันชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะถ้างั้นท่อนสุดท้ายเรามาถึงที่จะตอบคำถามแล้วนะว่าตกลงสิ่งที่เกิดขึ้นเทรนด์ของราคาทองคำจะเป็นยังไงซึ่งเราจะเห็นแล้วนะว่าใช่ธนาคารกลางทั่วโลกคือเขาก็มีแนวโน้มว่าจะต้องถอนทองคำที่มันจับต้องได้มาเก็บไว้เป็นทองคำสำรองเพิ่มขึ้นใช่ปะต่อให้จะไม่ได้ไปเอาออกมาจาก Exchange นะก็ยังมีบางประเทศที่ไปขุดเหมืองในประเทศตัวเองก็ยังดีวะขอให้มันเป็นทองที่จับต้องได้นั่นแหละและอีกหนึ่งที่เป็นเจ้าแห่งการกวาดทองมาหลายสมัยเลยก็คือจีนซึ่งนอกจากจะเป็นผู้ซื้อรายใหญ่แล้วจีนก็ยังเป็นผู้ผลิตทองคำรายใหญ่อันดับ1ของโลกด้วยแต่ก่อนหน้านี้เราจะเคยเห็นข่าวว่าแบบเงินออกจาก ETF ทองคำจีนไปลงหุ้นถามว่ามันออกจริงไหมมันออกจริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นหรือว่ามันไม่ได้ออกจนกระทั่งบอกว่าคนจีนไม่อยากได้ทองแล้วนะเพราะว่าดูกราฟนี้ก่อนนี่คือ Chinese Gold ETF ในครึ่งแรกของปี 2025 ค่ะที่มันพุ่งสูงมากสูงสุดแบบถึงระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์คือชาร์ตเนี้ยแท่ง2แท่งเนี้ยคือไตรมาส1กับไตรมาส2รวมกันซึ่งคุณจะเห็นว่ามันสูงกว่าตลอด10ปีที่ผ่านมาเลยนะนี่ยังไม่จบปีสูงขึ้นมาประมาณ4เท่ามันเท่ากับความต้องการทองในจีนมันเพิ่มขึ้นมหาศาลสิ่งนี้แปลว่าความต้องการทองในจีนไม่เคยแผ่วแถม
ไม่เคยแรงเท่านี้มาก่อนด้วยส่วนราคาทองคำจะไปได้ถึงขนาดไหนมีนักวิเคราะห์ออกมาบอกนะคะว่ามันอาจจะไปได้ถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ก็เป็นไปได้แล้วก็บอกว่าวิกฤตที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพคล่องทองคำที่มันลดลงเนี่ยนะมันอาจจะทำให้เกิดวิกฤตการเงินที่เป็นแบบฟองสบู่แตกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านมาเลยแต่ไม่ได้มีคนมองทองคำแต่แบบด้านบวกอย่างเดียวนะยกตัวอย่างเช่น City Group ค่ะเขาก็มีการคาดการณ์เหมือนกันนะคะว่าสิ้นปีนี้ 2025 เนี่ยราคาทองคำอาจจะร่วงลงมาอยู่แถวๆ 2,000 ถึง 2,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เป็นไปได้ส่วน Goldman Sachs ค่ะคาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้นะคะราคาทองคำเนี่ยน่าจะไปอยู่ถึง 3,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แต่ถ้าเกิดว่าถามทรายส่วนตัวว่าเทรนด์ทองคำมันน่าจะไปทางไหนทรายจะมองอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเทรนด์โลกที่ผ่านมามันมีผลทำให้ราคาทองคำมันเพิ่มขึ้นใช่ป่ะทรายก็จะมองว่าและเทรนด์โลกตอนนี้และในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดมันเปลี่ยนหรือยังถ้าเทรนด์โลกมันยังไม่เปลี่ยนธนาคารกลางทั่วโลกยังอยากได้ทองคำเพิ่มยังมีความพยายามที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์ยังมีความพยายามที่จะลดการพึ่งพาตลาดทองคำหลักของโลกและยังมีความเป็นไปได้ว่ามีแนวโน้มจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ถ้าเทรนด์ยังเป็นเหมือนเดิมก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าเทรนด์ของราคาทองคำก็จะเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ